การ6 ล้อดำนี่เท่าไหร่วะเราสมมติต้องโลโก้ครับโลโก้ครับต่อครับนี่เป็นรถขนน้ำนะครับผมที่จะปล่อยน้ำแล้วก็ให้รถขนเปียกนะครับผมสีใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆ10 ล้อน่าจะประมาณเซนได้นะจะเป็นเจลแบตซีไม่งั้นก็ P11C นี่แหละครับเป็นเทอร์โบเลยครับ8 แก๊สเลยครับเรือแล้วครับคาสิเบล่าครบคันโอ้แรงครับเสียงเครื่องครับผม04K นะครับผมอันไหนเขาเรียกมันจะมีทั้งหมด6 คันนะครับ BHP 190กรมทางหลวงมีไฟเขียวนี้นะครับผมของยี่ห้ออะไรนะครับอันนี้ก็จะขยายทางเป็น4 เลนก็กำลังจะมาแล้วครับเป็นลินนะครับอันนี้จะเป็นเส้นรอบเมืองคิวไปปราสาทนั่นแหละครับหรือว่ามันไม่ใช่นั่นแหละครับทีมงานรถดำน่าจะถึงงานแล้วนี่จะเป็นอีซูเด็กก้านะครับกรมทางหลวงเครื่องหน้าน่าจะเป็นเครื่อง210แน่น่าจะเป็น2 เท่าหรือเปล่าว่าแคสซีใหญ่มากจะมีไอดีคู่น่าจะเป็น210ของพวกของใหญ่มากเลย210ครับโบอินเตอร์ครับผมเครื่อง210โปรแกรม4นะครับมี2 คันนะครับจะมี2 คู่ครับมีโอ้เกียร์สโลว์ด้วยครับข้างล่าง
วิส